เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 7 มิถุนายน 2562 ร้อยตำรวจเอกธนาบดีทูปเพียรรัตน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบังเป็นประธานในการเปิดกิจกรรมโครงการอนุรักษ์ป่าชายเลนและชายฝั่งทะเลแหลมฉบังครั้งที่ 9 ณ บริเวณป่าชายเลนแหลมฉบังโดยมีนายธานีเกียรติพิพัฒนกุลรองนายกเทศมนตรีนครแหลมฉบังพร้อมด้วยผู้บริหารพนักงานท่าเรือแหลมฉบังและผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆได้แก่ผู้ประกอบการท่าเทียบเรือชุมชนรอบท่าเรือแหลมฉบังทั้ง 39 ชุมชนหน่วยงานภาครัฐต่างๆโดยภายในงานผู้เข้าร่วมงานได้ร่วมซ่อมแซมสะพานและเก็บขยะโดยรอบป่าชายเลนแหลมฉบังสำหรับกิจกรรมครั้งนี้ท่าเรือแหลมฉบังได้มอบเงินสนับสนุนการซ่อมแซมบูรณะป่าชายเลนแหลมฉบังเป็นจำนวนเงิน 240,000 บาทและได้รับมอบเงินในการสนับสนุนจากบริษัท JWD Info Logistics จำกัดมหาชนเป็นจำนวนเงิน 32,000 บาทและบริษัท Unitai Shipyard and Engineering จำกัดเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทอีกด้วย